또 줄로 줄 꺾어가지고 다시 꺾고เขาก็ฉกไปเลยไม่แต่มันไม่มีตังค์แต่มันมีบัตรให้ค่ะ
เ
เป็นซอยอ่ะที่ เราจะคือตรงเนี้ยเราตกมาซ้ายไปบ้านใช่ไม่เป็น โอเคเรียนไหมครับโอ้